วัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็ไปหาน้องวีเบิร์ดเดย์เช่นเคยนะครับวันนี้ได้มีเดอะเชฟนะครับไม่รู้ว่ามาถึงหรือเปล่านะครับเนาะนี่นะครับแปลงกะหล่ำของชาวบ้านนะครับกระท่อมของน้องวีเบิร์ดเดย์นะครับอันนี้น่าจะกระสอบเนาะที่ใส่ดินกันสลายนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีเดอะเชฟด้วยสวัสดีครับน้องวีด้วยนะครับผมสวัสดีครับน้องวีทำอะไรครับวันนี้นะครับผมก็จะปลูกดอกมาการ์เรนะครับผมแยกอะไรเยอะแยะนะครับเพราะว่ามันเยอะนะครับผมเลยแยกก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาปลูกพร้อมกันนะครับครับแล้วเดอะเชฟมาถึงเมื่อไหร่นะครับมาถึง10 โมงตรงเป๊ะครับก็วันนี้มาสายหน่อยครับแสดงว่าผมมาช้ากว่าคนอื่นนะครับเนาะ ใช่ครับมาเช้ากว่าผมอีก ก็ต้อนรับพี่ตุ้ยนะครับผม ครับ ที่มาหานะครับพี่เชฟด้วยเนาะครับครับนี่กะหล่ำของพ่อน้องวีแตงกวาที่น้องวีปลูกนะครับนะครับสำหรับชั่วเช้านี้เราก็จะปลูกดอกมะกะเร็กก่อนนะครับรู้สึกว่าชั่วเช้านี้แดดร้อนมากนะครับPogwana.
ครับพวกเรา3 คนก็ปลูกดอกมาการ์เร็ตเสร็จแล้วนะครับครับต่อไปเราจะทำอาหารใช่ไหมเซต ครับผมเดี๋ยวทำอาหารกินดีกว่านะครับ แล้วน้องวีจะหุงข้าวใช่ไหม ครับผมเดี๋ยวเข้าครับ นะครับ ตอนนี้ปลูกดอกมาการ์เร็ตเสร็จนะครับ ต่อไปก็ทำอาหารนะครับเนาะโอเคนะครับนะครับ วันนี้ผมคิดว่าผมจะทำเมนูผัดกะเพรานะครับ ส่วนน้องวีก็หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับนะครับ ต้องสับเนื้อหมูก่อนนะครับ สับหยาบๆก่อนนะครับรอบก่อนนี่แหละ Oh, café viva estará ruigan ya. Ini ya ruigan. Tahu YouTube lah sudah lah ya. Lainnya. Buat hàng xí đã bà quê cái gì mất tài này. Uluan ni ya, masa di lo. Để bây giờ người ta có quả đó là gì thế? Các bạn nó mi à cái นะครับ เริ่มผัดกะเพราแล้วนะครับน้ำมะหอยนะครับน้ำมะหอยแล้วใส่ซอสปลาเขียวนะครับเนี่ยนะครับต่อไปใส่น้ำตาลทรายนะครับต่อไปใส่หอมญี่ปุ่นนะครับนะครับต่อไปสุดท้ายก็ใส่ใบกับกะเพรานะครับกะเพราแดงกะเพราแดงครับผัดกะเพราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอเด็กเชฟทำอาหารต่อนะครับ
นะครับเดชเชฟทำอะไรกินนะครับ ก็วันนี้พะแนงหมูครับผมกำลังเตรียมเครื่องปรุงนะครับเพื่อที่จะ โอ้ ทำกิน สีสันน่ากินมากนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ 三个桌子多连买一块饭。นะครับผักกาดที่น้องวีปลูกไว้นะครับเริ่มมียอด ถ้ากินกับน้ำพริกปลาทูน่าจะอร่อยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเชฟก็เตรียมเครื่องปรุงนะครับ สมกับชื่อจริงๆนะครับเดอะเชฟน้ำปลา พะแนงหมูแห้ง โอ้โหน่ากินมากนะครับฝีมือเดอะเชฟภายในหมูนะครับใช่ไหม ครับผม นะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับผัดในหมูของเดอะเชฟนะครับ อันนี้กะเพราของผมนะครับ นี่แม่เมนูเนี่ยครับเรียกก็หมูเนี่ยพอดีปักไว้แล้วเหมือนรถชอดเบรหรือว่าตะกาคือรถชอครับแต่ตัวบุ้งเนาะ เอาวิเปิดแล้วเลย อ๋อหนึ่งนี่เหรอ นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่คอยติดตามรับชมนะครับเนาะและขอบคุณน้องวีด้วยนะครับ ครับผมต้องขอบคุณพี่2 คนมากกว่านะครับ เพราะว่ามาช่วยทำงานด้วยนะครับ แล้วก็ทำกับข้าวให้กินอร่อยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณเดอะเชฟด้วยนะครับเนาะ ก็ดีใจมากนะครับที่ได้มาช่วยแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ดีใจมากนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ